รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยฟู้ดมอร์นิ่งเมนูจานเด็ดสนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโครแมคโครคู่คิดธุรกิจคุณช่วงเมนูจานเด็ดอีกรูปนะครับ1 2นี่เดี๋ยวให้ดู โอ้สวยจังเลย นี่ โหกล้องดีมากเลยนะคะเนี่ย มันแน่นอนครับฝีมือก็ดีฮะเป็นไงฮะคุณเพชรคุณผู้ชมค่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟู้ดมอร์นิ่งเมนูจานเด็ดกับเรา2คนนะครับและ ค่ะ ข้างๆผมนี่แน่นอนคุ้นเคยกันแล้วเชฟป้อเบญจวรรณสันเสถียรผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารญี่ปุ่นครับ ค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ไหนกันคะคุณเพชร วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่เกาะช้างครับ ค่ะ และแน่นอนนะครับออกมานอกสถานที่แบบนี้ต้องเป็นเทปพิเศษครับ ค่ะ และเชฟก็ต้องมีเมนูพิเศษมาฝากใช่ไหมครับ มาเกาะช้างทั้งทีนะคะ มาทะเลเนี่ยเมนูต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ แต่เรื่องเมนูเอาไว้ที่หลังดีกว่าตอนนี้หิวแล้วไปหาอะไรทานกันดีกว่า งั้นเอาเป็นว่ามาถึงนี่ทั้งทีนะครับไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไปชิมไปชม ค่ะ ไปช็อปกันดีกว่า ค่ะใช่ค่ะ ไปครับ ไปเลยค่ะ และที่นี่ครับที่พักสำหรับผมในค่ำคืนนี้ที่สำคัญติดทะเลเลยวิวดีมากๆเลยอะแต่ว่าก่อนที่จะออกไปทำกิจกรรมกันครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาเมนูจานเด็ดดีกว่าว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจแล้วก็ไปตามเชฟป้อด้วยจะได้ทานด้วยกัน เมนูเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยอันนี้ก็น่ากินโหนี่อะไรอ่ะน่ากินมาก เชฟทำอะไรครับ คุณเพชรพอดีท้องร้องเขาไม่ไหวเลยมาหาดูเมนูก่อน อ๋อ เมนูเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย ผมก็หิวเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ตาลายหมดแล้วเนี่ยค่ะ โหแต่อาหารเขาเยอะจริงนะเนี่ย ใช่น่ากินทุกอย่างเลย โหจะสั่งอะไรดีอะ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ มีอะไรช่วยเหลือไหมครับ คุณแจ็คนี่ ครับผม ติดที่หน้าอกเลย ได้ คุณแจ็คครับผม2คนหิวมากเลย อืม และที่สำคัญคือเมนูอาหารเยอะมาก เอางี้ดีกว่าผมตัดสินใจแล้ว ครับ คุณแจ็คเลือกให้เรา2คนหน่อยแล้วกัน ได้เลยครับ เอาของที่อร่อยที่สุดของที่นี่มาเลยนะ ทางเราจัดให้อร่อยๆเลยครับผม อ่า เชิญด้านนี้นะครับผม ได้ โอเค เดี๋ยวไปรอที่โต๊ะ งั้นเดี๋ยวไปที่โต๊ะกัน ค่ะ รับ ไปค่ะ นี่ สวัสดีครับผมอาหารได้แล้วนะครับผม ขอบคุณ เชิญ ครับ ผมเดี๋ยวนะฮะ ตื่นเต้นมากเลย ครับ โอ้ ว้าว เต็มเลยนี่ โหน่าทานจังเลย หอมด้วยหอมด้วย อันนี้ของโปรดเลยนะคะเนี่ย อีกอย่างหนึงโอ้โหโอ้โหเต็มโต๊ะไปหมดเลยหมดหรือยังครับเนี่ย หมดแล้วครับผม ถ้างั้นเชิญนั่งด้วยเลยครับ จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพ ได้ ราะ ครับ ผมไม่รู้เลยว่าคุณแจ็คสั่งอะไรให้ผมบ้าง ครับผมอย่างเมนูตัวแรกที่อยู่ใกล้พี่เพชรนะครับผมจะเป็น เนี่ย ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะครับผมจุดเด่นของเราก็เป็นมะพร้าวที่เรามีในสวน อ๋อเป็นของเราเองเลย ใช่ครับเราก็จะคัดตัวมะพร้าวอ่อน แล้วซีฟู้ดนี่ก็คือขึ้นจากทะเลมาเลยหรือเปล่าฮะ ใช่ครับผมเพราะว่าเราแหล่งเราติดทะเลครับผม โอ้ ครั แจ่ บ มเลยแจ่มเลย อ่ะ พูดสักขนาดนี้ต้องชิมแล้วล่ะครับ น่ากินมากเลย โอ้โหดูกุ้งตัวใหญ่มาก โอ้ แล้วทานกับมะพร้าวอ่อนอีก อืม อืมนี่หอมมะพร้าวแล้วก็ตัวซีฟู้ดสดมาก ใช่อร่อยมาก เด้งอยู่ในปากเลยแล้วก็ตัวเครื่องแกงเนี่ยทำได้ดีหอมแล้วก็เผ็ดกำลังดีแซ่บกำลังดีเลย แล้วเมนูนี้อะไรครับ แกงสับปะรดคั่วกุ้งใบชะพูครับผม สับปะรดเหรอ นี่อันนี้ เข้ม เป็น ข้น แกง มากเลย คั่วใช่ไหมฮะ ใช่ครับผม ไม่เคยทานแกงคั่วสับใส่ปลารสเลยนะครั้งแรกเลย นั่นสิเอาเลยครับครั้งแรกก็ต้องทานเลยครับ ขอบคุณค่ะ เชฟครับ อันนี้น่าจะ นี่ เปรี้ยวๆหวานๆด้วย แล้วความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับคุณแจ็ค ก็จะน่าจะเป็นสับปะรดเพราะว่าทางที่เกาะช้างนี่จะขึ้นชื่อทางเรื่องสับปะรดเป็นสับปะรดตาดสีทองใช่ใช่ ผลไม้หลักของ ครับ เกาะ ครับ นี่ ใส่กะทิก็จริง แต่ว่าพอทานสับปะรดเนี่ย
มันจะเปรี้ยวๆหวาน อืม ๆคือแบบสดชื่นไม่เลี่ยนเลยอร่อยมาก ปกติเวลาทานแกงกะทิพวกแกงคั่วจะแบบว่าค่อนข้างมีความเป็นกะทิค่อนข้างสูง ใช่จะเลี่ยนๆ หน่อย อืม แต่พอมีสับปะรดลงไปตัดปุ๊บมีเปรี้ยว แล้ว ดี สับ เลย ปะรด เนอะอร่อยเลย ก็ฉ่ำมากเลยอร่อย แล้วอันนี้ปลาอะไรครับ เป็นปลากระพงครับผม อืม อ่ะนี่ทานคู่กับน้ำยำมะม่วงครับ น้ำยำมะม่วงเหรอะฮะ ใช่ฮะ ปลาตัวใหญ่จังเลยนะครับปลาก ครั ระ บ พ ผ ง มตัวนี้อยู่ประมาณ 6-7 ขีดโดยประมาณนะครับผมเราจะคัดเฉพาะตรงนี้มาเพื่อไซส์ปลา ปลา ของเรา สด ครับ มาก ผม แล้วที่สำคัญคือน้ำย น้ำยำอร่อยมาก ำอืม เยี่ยมเลย และจานสุดท้ายนี่คือ ข้าวคลุกกะปิจะพิเศษตรงที่กะปิของเราทำจากเคย เป็นโอท็อปของที่นี่ครับ ก็คือทำที่นี่เลย ใช่ครับ เรียกว่า ผม กะปิของที่นี่เอาเลยครับเชฟของโปรดต้องโดนฮะตักเลยครับเชฟ ค่ะ อืมอร่อย อืม ผัดกำลังดีเลย ใช่ ข้าวนิ่ม กะปิแบบหอมมาก อืม อร่อยมาก ปกติเนี่ยเวลามาเราก็จะทานแต่พวกอาหารทะเลปิ้งๆย่าง ค่ะ ๆที่ไม่ต้องใช้พวกเครื่องปรุงอะไรมาก แต่ที่นี่เนี่ยมีเครื่องแกงที่ต้องบอกว่าเอามาทำแล้วยิ่งอร่อยเพราะว่าพออาหารทะเลสดรสชาติของอาหารทะเลสดๆเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว ใช่ อืม เอ๊ะคุณเพชร ครับ เราสั่งมาเต็มโต๊ะขนาดนี้เราจะมีตังค์จ่ายไหมคะเนี่ย เอ้ยเรื่องเงินเราอย่าห่วงครับ เราถามเขาก่อนดีกว่า ว่าแต่ละจานนี่ราคายังไงครับคุณแจ็ค ไม่เป็นไรครับผมมือนี้เดี๋ยวผมเรียกก็ได้ โอ้ ที่ ย เห็นอย่างนี้ราคาไม่แพงนะครับผม จริงเหรอ ครับผมอย่างที่คุณเพชรทานอยู่นี้ ครับ ครับผมเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนอยู่ที่ 280 บาท อืม ครับผมข้าวคลุกกะปิ 250 บาท อ๋อ ครับผมแกงคั่วสับปะรดกุ้งใบชะพูอยู่ที่ 280 บาท อ๋อ และเด็ดสุดปลาครับผมอยู่ที่ 420 บาทครับผม โอ้ต้องบอกว่าราคาไม่แพงนะ ค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือได้ทานในโรงแรมบรรยากาศดีๆ มีพนักงานคอยดูแลเราตลอดเวลา และที่สำคัญคืออาหารรสชาติอร่อย แล้วก็ขนาดปริมาณเนี่ยถือว่าเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ ใช่ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาอิ่มมาอร่อยแบบนี้ แล้วก็ได้เทควิวมหาสมุทรแบบนี้กับพวกเรานะฮะก็ต้องมาที่นี่เลยหลายๆคนคงยังไม่รู้ว่ามายังไง ตั้งอยู่ที่ไหนครับตัวรีสอร์ท ขึ้นมาเกาะช้างที่อ่าวสับปะรดนะครับผมจากท่าเรือมาประมาณ 3 กิโลเมตรครับผมเราจะมีป้ายบอกทางมาเข้าอีก 750 เมตรครับผมหรือโทรสอบถามที่เบอร์นะครับ 039-555-111 หรือเว็บไซต์ของเราที่อายะปูระครับผม แล้ววันนี้สำหรับแฟนๆรายการเราก็มีของพิเศษมอบให้ด้วยใช่ไหมครับ ครับผมเรามีรางวัลห้องพักให้ฟรีนะครับผม เป็นห้องพักฟรี 2 วัน 1 คืนนะครับ ใครที่อยากได้แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจของเรานะครับว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ของดีๆ แบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าวันหยุดคุณมีเวลาลองแวะมาที่เกาะช้างครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมาก และที่สำคัญคือบรรยากาศตอนนี้ดีมากๆ อาหารอร่อยที่พักดี แล้วก็วิวดีๆแบบนี้ ผมว่าแบตคุณคงเต็ม พร้อมที่จะสู้กับชีวิตต่อไปแน่นอนครับ และสำหรับเจ้าภาพใจดีและอาหารอร่อยๆสำหรับวันนี้ครับทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดก็ขอมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากเอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะขอมอบให้กับดิอายาปุระรีสอร์ทเกาะช้างครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ฟู้ดมอร์นิ่งเมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงมืออาชีพใช้เอโร อาหารอร่อยนะพี่ อิ่มมากเลย ดีเนอะมาเดินย่อยด้วย ใช่นี่อิ่มๆอย่างนี้คุณเพชรเรามีกิจกรรมอะไรช่วยย่อยไหมคะเนี่ย นี่นอกจากเดินแล้วที่นี่นะครับเขายังมีจัมมาเนีย อ๋ออะไรจ้ามาเนี่ยนะ ไม่เคยได้ยิน จัมมาเนียไม่เคยได้ยินใช่ไหม ไม่เคยได้ยินเลย ถ้าไม่เคยได้ยินเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันดีกว่าว่ามันคืออะไร โอเค ไป ไป ดี ค ก รั ว่า บ เอ้ย เฮ้ย เป็นไงสนุกไหมคะ สนุกมาก เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อย ยังมีแรงอยู่ไหมคะเนี่ย ยังมีเหลือ โอเคเมื่อกี้แอบเห็นมีเรือพายเรือคายักด้วย มีเรือคายักด้วยเหรอครับเชฟ ใช่ยังไหวไหมเนี่ย ไหวที่ครับทางนั้นไปพายเรือคายักกันต่อดีกว่า ไป ไป ค่ะ โ
ฟครับ ขอแพกๆมาเลย เหนื่อยมาก และที่สำคัญคือหิวมากหิวอีก ฮะ แล้วเชฟ หิวอีกแล้ว เออ เมื่อกี้เพิ่งทานไปหยก มันย่อยหมดแล้ว ตอนนี้เชฟ อ๋อ ต้องทำอะไรให้ผมกินสักอย่างแล้วล่ะ ๆโอเคได้เลย วันนี้มาทะเลใช่ไหมคะ ครับ เดี๋ยวเราจัดให้สำหรับคุณเพชรโดยเฉพาะเลย อ่า วันนี้จะเป็นเมนูญี่ปุ่นเป็นหม้อไฟนะ โอ้ย คะ หม้อไฟญี่ปุ่น ใช่แต่ว่าพิเศษคือวัตถุดิบนี่เป็นอาหารทะเลล้วนๆเลย โอ้แล้วต้องใช้อะไรบ้างครับอาหารทะเล ก็มีพวกกุ้งหอยปูปลาต่าง หอยปูปลาถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาสดๆในทะเลให้เลยครับเชฟ ๆฮะไปเอาเองเลยเหรอ ใช่ เดี๋ยวคุณเพชรกลับมาก่อนเดี๋ยวก่อนไปคุณเพชรหยุดก่อนจะไปไหนคะ ไปหาปลาหาปลาหมึกไงครับ โอ้ยไม่ต้องไปขนาดนั้นเดี๋ยวมันมีแหล่งซื้อวัตถุดิบ อ้าวเหรอ ง่ายๆเลยสะดวกมาก โอ้ เดี๋ยวเชฟ แล้วก็ไม่ พาไป บอกแต่แรก เดี๋ยวเชฟพาไป ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเชฟ ได้เดี๋ยวไปด้วย โอ กัน เคแป๊บเดียว ค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ฟู้ดมอร์นิ่งเมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโครแมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูเล็กคอมเมนต์ เชฟครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมครับ โอเคงั้นไปกันค่ะ โอ้เชฟครับ ค่ะ ถึงแล้วผมเพิ่งรู้ว่าที่เกาะช้างมีแมคโครด้วย ใช่มีทุกที่เลยเดี๋ยวนี้สะดวกมาก โอ้ เพื่อให้ผู้ประกอบการมาซื้อได้ง่ายขึ้น งั้นนี่เอารถเข็นก่อนดีกว่าครับ ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ใหญ่โตนะครับ ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเลือกซื้อกันเลยดีกว่า ค่ะ อันไหนบ้างครับเชฟ ค่ะก็มีเห็ดนี่ค่ะเห็ด เข็มทองด้วยใช่ไหมฮะ ค่ะเห็ดขาวเห็ดหอมแครอทค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกของทะเลสดๆกันดีกว่า ครับ เมนูนี้เนี่ยค่ะต้องเป็นอาหารทะเลสดๆเท่านั้นมาเกาะช้างทั้งที โอ้นี่สดๆเลย โอเค มาเลือกกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นหอยตลับนะคะ เราจะถ่ายหอยตลับสดๆนี่ดูอย่างนี้เลย ต้องไม่อ้านะคะ ถ้าอ้านี่คือไม่สดแล้ว วันนี้นะคะเชฟมาซื้อของที่นี่นะคะ แทนที่จะไปซื้อที่ท่าเรือนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องซื้อของหลายอย่างเลยนะคะ ต้องซื้อทั้งซอสทั้งอาหารแช่แข็งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่ก็คือจบที่เดียวเลย ต่อไปเป็นปูม้านะคะ วันนี้ปูม้าตัวใหญ่มากนะคะ อันนี้เนี่ยวิธีการดูนะคะ ดูว่าตัวผู้ตัวเมียนะคะ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียนะคะตัวนี้ตัวเมียตรงตะปิ้งมันจะใหญ่กว่า อันนี้ตัวผู้ก็จะเรียวๆขึ้นมานะคะ คือแล้วแต่การใช้งานนะคะ ตัวผู้เนี่ยจะมีเนื้อแน่นกว่า ส่วนตัวเมียก็จะมีไข่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำเมนูอะไรแล้วแต่การใช้งาน วันนี้ใช้ตัวผู้นะคะ เพราะว่าจะเน้นเนื้อเยอะๆนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ดูนะคะ มันจะต้องแน่นไม่นิ่มนะคะ ถ้านิ่มลงไปเนี่ยคือปูไม่สดเนื้อจะไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้เลยโอเค ต่อไปแซลมอนค่ะ อันนี้แซลมอนสดๆนะคะ อันนี้เลยเราก็ดูว่าที่เป็นเนื้อแน่นนะคะ อีกอันคือ ค่ะ อันนี้เลยเพราะว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เราต้องมีคาร์โบไฮเดรตนะคะอันนี้จะเป็นข้าวอันนี้เราเป็นอุด้ง อันนี้อุด้ง นี่ เหนียวนุ่มจากญี่ปุ่น อุด้งเส้นอุด้ง อันนี้อร่อยมากเลยเส้นนุ่มลื่นนะคะแล้วก็ยังมีซอสค่ะยังขาดซอสอยู่ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเอาซอสกันครับ ค่ะ ไปนี่ ค่ะ ใช่ไหมครับ ค่ะ มิลิน มิลินสาเก สา นะคะ เก น้ำซุปปลาแห้งนะครับ น้ำส้มสายชูหมัก ค่ะ นี่ เวลาทำทั้งน้ำซุปแล้วก็น้ำซอส โอเค สงตัวเลยใช้หมด ตอนนี้ เลย ครบไหมฮะ ครบแล้วค่ะ ครบเรียบร้อย ถ้างั้นเดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับไปที่โรงแรมกันดีกว่า ค่ะไป ครั ค่ะ บ ได้วัตถุดิบมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องลงมือทำแล้วครับ ก็ก่อนอื่นเลยค่ะน้ำสต๊อกก่อน ครับผม ก็คือน้ำเดือดๆนะคะ
ปลาแห้ง1 ถ้วยกับน้ำ1 หม้อนะฮะ ค่ะ แล้วก็ สาหร่ายคอมบุ เพิ่มความเข้มข้นคือสาหร่ายคอมบุ คืออยากให้ได้รสชาติของทะเลออกมามากที่สุดก็เลยใส่สาหร่ายลงไปด้วย ครับผม นะคะ เราต้มประมาณ2 นาทีก็คือต้มเพื่อสกัดความหวานออกมา ในระหว่างที่ต้มนะครับก็มาเตรียมอย่างอื่นนะครับ ค่ะ จัดตัวหม้อไฟตัวนี้ค่ะ เราก็จะใส่ผักต่างๆ แล้วก็เน้นเห็ดนะคะ ก็คือเริ่มจากเราเอาวางด้านล่างก่อนนะคะ จะเป็นผักกาดขาวสด ครับผมใช้สดๆไม่ต้องไปลวกเลยนะฮะ ๆใช่ค่ะนะคะวางเป็นฐานก่อนนะคะ เราวางตัวผักกาดขาวนะ ครั คะ บ ด้านล่างให้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่นะคะอาหารทะเลลงไป เราจัดให้ดูมีสีสันสวยงามนะคะ เริ่มจากแซลมอนก่อนชิ้นโตๆอันนี้แซลมอนเรามีหนังด้วยมันจะไม่เละด้วย ครับผม ค่ะแซลมอนเสร็จแล้วเราถัดมาก็จะเป็นกุ้งนะคะ ครับ อันนี้ใช้เป็นกุ้งลายเสือนะคะตามด้วยปู ปูนี่ก็หั่นให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นก็ตามด้วยหอยต่างๆนะคะ คือเราใส่ซีฟู้ดเข้าไปก่อนนะคะแล้วค่อยตามด้วยผัก ครับ จุกด้วยปลาหมึก วันนี้พิเศษเลยไปเลือกได้ปลาหมึกไข่มา อ๋อ ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ โหนี่ขนาดยังไม่ได้ถึงขั้นตอนที่ทำให้รับประทานได้นะฮะ ค่ะ แค่ดูยังน่าทานขนาดนี้เลย มีซีฟู้ดแล้วเราต้องมีผักนะ ครั คะ บ เราจะเน้นเป็นพวกเห็ดต่าง โอ ๆ เค นะคะ ก็จะเป็นเห็ดไมตาเกะเห็ดชิเมจิ อืม เห็ดหอมนี่เราใส่เราบั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วก็ใส่เห็ดหอมมันก็จะให้ความหวานของน้ำซุปด้วยนะคะ ต้องมีสีส้มๆนิดนึงแล้วก็ใส่แครอทแผ่นลงไป ก็วางแทรกตามที่ต่างๆนะคะ จะได้ดูน่าทาน แล้วก็ความหวานต้องมีจากตัวต้นหอมญี่ปุ่น ครับ เดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเราเว้นไว้ใส่อุด้งนะคะแล้วก็จะมีผักเขียวๆนิดนึงเราก็จะใส่เป็นผักกวางตุ้งนะคะ เครื่องเยอะมากเลยนะ เครื่ ฮะ องเยอะมากค่ะอันนี้เราจัดให้เรียบร้อยก่อนนะ ครั คะ บผม น้ำสต๊อกได้แล้ว ครับ สังเกตดูสีนะคะ อ่า จะออกสีน้ำตาลทองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม สวยเลย ค่ะ กรองใช่ไหมครับ ค่ะเดี๋ยวเรากรองค่ะ สีแบบเข้มข้นมากโอเค โอเคครับผม แต่แล้วอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีรสชาติจะให้เกิดความหวานของน้ำซุปใช่ไหมคะแล้วก็มาผสมด้วยตัวน้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นอัตราส่วน1:10แบบนี้นะคะสีประมาณนี้ ครับ แต่แล้วเราก็ราดลงไปในตัวหม้อไฟเลย คือถ้าเราใส่น้ำลงไปก่อนเนี่ยแล้วค่อยใส่วัตถุดิบเนี่ยมันจะทำให้เราจัดยากมันจะไหลไปหมดเลยนะคะ ถ้าจัดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยราดลง ใช่ ไปนะฮะ โอเคใส่ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำผักจะออกมาอีก จากนั้นเราก็ปิดฝา เราตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ ครับผม จากนั้นเนี่ยระหว่างที่รอให้ตัวหม้อไฟเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันนะคะ เราก็จะมีตัวน้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นนะคะ ใส่ลงไป แล้วตัวมิรินจะให้ความหวานนะคะมีความเปรี้ยวคือปอนสื่อเนี่ยจะออกเค็มแล้วก็เปรี้ยวๆนะคะ ก็จะมีตัวน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะคือน้ำมะนาวปอนสื่อเนี่ยสำคัญเลยต้องมีน้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ โอ้ เดือดแล้วน่าทานไหมคะ น่าทานมากครับ แล้วก็เอาอุด้งมา ใช่ค่ะค่ะ อุด้งนะฮะ อันนี้คือเห็นว่าคุณเพชรหิวมาก็เลยกะอิ่มเลย ใส่อุด้งลงไปด้วย ต้มให้ตัวน้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวเส้นเลยนะคะ ครับ เดี๋ยวระหว่างคุณเพชรยกลงนะคะ ตัวปอนสึเนี่ยเราจะ ครับ ใส่ตัวหัวไชเท้าฝนลงไปนิดหน่อยนี่ใส่ลงไปเลย ใส่พริกป่นญี่ปุ่นสมเครื่องเทศลงไปด้วย จะได้มีแบบความเผ็ดนิดนึงเรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ กับเมนูนี้ชื่อว่า ไคเซนนาเบะหรือว่าหม้อไฟทะเลค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันครับ ได้เวลาชิมแล้วครับเชฟ ค่ะ หิวมากเลยรอมาตั้งแต่ตอนพายคายักเสร็จ นี่แล้วทานยังไงครับเนี่ยมีน้ำจิ้มด้วย อันนี้คือซอสปอนสึที่เราใส่หัวไชเท้าฝนกับตัวพริกแล้วนะ ค คะ รับผม เราก็มาเลยปลาหมึกก่อนแล้วกัน จิ้มทานเลยค่ะ จิ้มลงไปในซอสนี้เปรี้ยวๆนิดนึง ขออนุญาตเลยนี่เป็นปลาหมึกไข่ด้วยอืม รสชาติทะเลไหมคะ อืม ทะเลมาเลย สดแล้วที่สำคัญคือตัวน้ำซุปปลาแห้งมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อเลย แล้วพอมาทานกับน้ำจิ้มเข้ากันดีมาก ค่ะ เลย ใช่ อะ แบบญี่ปุ่นเลยนะคะ อืมต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลย ค่ะ อยากจะให้เชฟป้อนแนะนำให้กับผู้ประกอบการสักนิดหนึ่งครับ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นเมนูที่เพิ่มมูลค่ากับทางร้านได้นะคะ คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อยากจะทานของที่แบบอาหารทะเลนะคะ จัดเต็มแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเมนูพิเศษเป็นช่วงเทศกาลอะไรพิเศษทำง่าย ๆ เลยด้วย คือทานได้หลายคนด้วย ค่ะ เป็นการสร้างความผูกพันในครอบครัวในการรับประทานอาหารด้วย ค่ะ อย่างหนึ่ง ใช่ นะฮะและแน่นอนได้เมนูดีๆไปแล้วก็ต้องมีของรางวัลดีๆด้วยนะครับไปดูรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกในสัปดาห์ที่แล้วกันครับว่าใครกันบ้างที่ได้รับของรางวัลดีๆจากเอโร่ครับ
ก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าใครกันบ้างที่ได้รับของรางวัลดีๆส่งให้ถึงที่บ้านเลย และแน่นอนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีของรางวัลแจกเช่นกันแต่ต้องตอบคำถามให้ถูกคำถามถามว่าอะไรครับเชฟ คำถามถามว่าเมนูนี้นะคะ ในภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าอะไรคะ ถ้ารู้คำตอบแล้วนะครับก็ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning นะครับผู้ที่ตอบคำถามถูกก็รอรับของรางวัลดีๆส่งให้ถึงที่บ้านได้เลยครับแหมยังชิลไม่เต็มที่กับสถานที่เลยเดี๋ยวต้องกลับไปกรุงเทพแล้วแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับกับสถานที่พักของเรานะครับ The Ayapura Resort เกาะช้างนะครับกับวิวสวยๆแบบนี้และครั้งหน้านะครับมาดูกันว่า Food Morning on Tour ของเราจะไปที่จังหวัดอะไรมีอะไรพิเศษจะมาฝากคุณผู้ชมและเชฟจะมีเมนูเด็ดๆอะไรมาฝากสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ